ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน 2569 นี้ดาวประจำตัวจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเป็นลำดับแรกเป็นการเข้าสู่ตำแหน่งราชาโชคและไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีพระเคราะห์โชคใหญ่ที่โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเป็นตำแหน่งมหาอุดมีกำลังสูงสุดในรอบ 12 ปีพระเคราะห์อีกดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ที่ย้ายจากการทับลัคนาเข้าสู่เรือนการเงินไปกุมอยู่กับดาวการเงินที่โคจรในจุดที่เข้มแข็งลำดับต่อมาก็คือดาวอังคารครับโคจรหลุดออกจากจุดที่เคยให้ผลเสียกับลัคนาคือเคยโคจรอยู่ในเรือนวินาศจะย้ายราศีเข้าทับกับลัคนาทำให้ดวงชะตามีกำลังเข้มแข็งมากขึ้นและสุดท้ายก็คือพระเกตครับจะได้ทำการโคจรจากเรือนสุภะอันหมายถึงเรื่องของความสุขความสำเร็จเข้าสู่เรือนมรณะอาจจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังสุขภาพนับเริ่มการย้ายราศีจากพระเคราะห์ดวงแรกก็คือดาวศุกร์ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนเวลา 18:45 นาทีจากเดิมที่เคยโคจรอยู่ในเรือนการเงินซึ่งดาวศุกร์ในด้านที่เสียเป็นดาวเจ้าเรือนอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาคอยขัดขวางเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้หรือทำให้การเงินรั่วไหลจะได้ทำการโคจรย้ายราศีครับออกจากจุดที่เคยให้ผลเสียกับเรื่องของการเงินไปกุมอยู่กับดาวศุภเคราะห์ใหญ่ในฐานะที่ดาวศุกร์ด้านหนึ่งเป็นดาวประจำตัวเมื่อโคจรกุมอยู่กับพระเคราะห์โชคใหญ่จึงมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากบุญอานิสงส์ที่เคยสร้างไว้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของทานบารมีเป็นหลักและการกุมกันระหว่างดาวศุกร์กับดาวพฤหัสบดีในเรือนศาสตร์ชาแบบนี้ยังทำให้มีเกณฑ์ได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีและเป็นการเปิดดวงชะตารับเอาสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรมและศาสนาและมีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์กับเรื่องต่างๆเหล่านี้ในระยะเวลาที่ดาวศุกร์โคจรกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีแต่ในด้านที่จะต้องระมัดระวังไว้นะครับการย้ายราศีของดาวประจำตัวอย่างดาวศุกร์ได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะพระเคราะห์คู่นี้เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกันความหมายของสุภะก็คือเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ระมัดระวังความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับทั้งญาติผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ในสถานที่ทำงานของเราด้วยหากสามารถหลีกเลี่ยงการแสดงออกหรือความคิดเห็นบางอย่างได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงด้วยนะครับทั้งนี้เพราะดาวเสาร์เป็นหัวหน้าฝ่ายบาปเคราะห์ที่โคจรอยู่ในเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของผลประโยชน์เมื่อเกิดความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องนี้จะทำให้ลาภผลจากที่เคยจะได้เกิดหลุดลอยออกไปจากมือหรือโชคลาภความก้าวหน้าความสำเร็จอันใดที่ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสจะถูกเรียกคืนพระเคราะห์ลำดับต่อมาที่ย้ายราศีก็คือดาวอาทิตย์ครับจากเดิมที่เคยโคจรทับกับลัคนาได้ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินไปกุมอยู่กับดาวพุธซึ่งพระเคราะห์คู่นี้เป็นสัญลักษณ์ของการใช้คำพูดโดยตรงโคจรกุมกันอยู่ในเรือนการเงินหรือรายได้อีกด้วยคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการใช้คำพูดการติดต่อสื่อสารการเป็นตัวกลางในหน้าตัวแทนจะได้รับคุณประโยชน์จากปรากฏการณ์อันนี้เป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างไรก็ควรจะพูดอย่างมีสติหรือการใช้เอกสารก็เป็นไปอย่างรอบคอบตรวจตาให้ละเอียดนะครับเพราะด้านหนึ่งพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกับดาวพุธกำลังทำมุมตรีโกณร่วมธาตุและพระราหูก็เป็นพระเคราะห์ธาตุลมที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีมีความแข็งแกร่งอยู่ในเรือนการงานหากมีความเผลอไผลใจร้อนจากอิทธิพลอำนาจของดาวอาทิตย์และมีความหลงลืมขาดสติจากอำนาจอิทธิพลของพระราหูจะกลับกลายเป็นส่งผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดลำดับถัดมาก็คือดาวอังคารที่ย้ายราศีในวันที่ 21 มิถุนายนเวลา 9:09 นาทีเป็นการหลุดออกจากเรือนวินาศซึ่งหมายถึงเรื่องของความเสียหายการเอาแน่เอานอนไม่ได้จะได้โคจรย้ายราศีแล้วเข้าไปทับกับลัคนาครับซึ่งดาวอังคารเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าแข็งขยันในก่อนหน้านี้ที่โคจรหลบมุมอยู่ในเรือนวินาศจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภรู้สึกเบื่อหน่ายเกิดความท้อแท้กับเรื่องบางเรื่องแต่ย้ายราศีแล้วทับกับลัคนาทำให้มีความกระตือรือร้นมีแรงกายแรงใจในการดำเนินชีวิตหรือประกอบอาชีพหน้าที่การงานแต่ในจุดที่ต้องระมัดระวังไว้ครับด้านหนึ่งดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอันหมายถึงเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเมื่อย้ายราศีแล้วได้ตำแหน่งปรเกษตรให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์อันร้อนแรงของชาวลัคนาราศีพฤษภเองที่ดาวประจำตัวย้ายราศี
เข้าสู่ตำแหน่งราชาโชคจะมีคนเข้ามาติดพันและคนคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับหรือถ้าใครที่กำลังโสดไร้คู่คนที่เข้ามาในชีวิตอย่างน้อยๆอาจจะเคยผ่านชีวิตครอบครัวมาก่อนแล้วโดยชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินมักจะเข้ากันได้ดีกับชาวลัคนาราศีธาตุน้ำอันได้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีพิจิกและชาวลัคนาราศีมีนส่วนใครที่ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นการทดแทนเพราะเคราะห์ลำดับสุดท้ายที่ย้ายราศีก็คือพระเกตครับคือตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่23มิถุนายนพระเกตยังคงโคจรอยู่ในเรือนสุภะทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงลัคนาอันหมายถึงเรื่องของการได้รับสิริมงคลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวที่เรานับถือเพราะเรือนที่พระเกศสถิตเป็นเรือนของดาวเสาร์ที่ดาวเสาร์กำลังโคจรอยู่ในเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภแต่หลัง23มิถุนายนเป็นต้นไปพระเกศได้ย้ายราศีเข้าสู่เรือนมรณะเป็นตำแหน่งที่อับกำลังนะครับควรจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและภัยอันตรายที่เกิดขึ้นจากคลื่นความถี่ที่จะส่งกระแสลบต่อดวงชะตาจุดที่พระเกศโคจรสถิตอยู่นี้เล็งกับดาวพุธที่โคจรทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเงามืดให้ชาวลัคนาราศีพฤษภระมัดระวังอำนาจเลวร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลธรณีสารธรณีครูคำสาปแช่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากสาเหตุด้วยการผิดสัจจะวาจาของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเป็นการโยงใยถึงกันอย่างแนบแน่นเริ่มจากที่พระเกศอยู่ในเรือนทุสถานภพและเล็งกับดาวพุธทำมุมตรีโกณร่วมธาตุถึงพระราหูแต่อย่างไรก็ตามครับพระราหูยังมีด้านที่ให้คุณกับดวงชะตาคือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะจะให้คุณกับคนที่ประกอบอาชีพซึ่งต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบหรือคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับคลื่นความถี่ในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงงานออนไลน์งานการเมืองการบันเทิงหรืองานที่ต้องทำในยามวิกาลทั้งหมดนี้เป็นปรากฏการณ์ที่พระเคราะห์4ดวงทำการโคจรย้ายราศีในเดือนมิถุนายนและส่งผลกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับส่วนถ้าใครต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวต้องการทราบเฉพาะเรื่องในชะตาชีวิตของตนเองก็สามารถปรึกษาติดต่อกับอาจารย์ดรสุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในท้ายนี้อาจารย์ก็อยากนำเคล็ดลับในทางโหราศาสตร์ไทยมาฝากกับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลที่สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองนะครับในยามที่ดาวพฤหัสบดีสุภเคราะห์ใหญ่เพิ่งทำการโคจรย้ายราศีและมีดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภโคจรเข้าไปกุมอยู่ในขณะนี้อาจารย์เน้นให้ทำในโหมดของดาวพฤหัสบดีซึ่งจะเสริมกำลังของดาวประจำตัวให้มีวาสนามากขึ้นอันได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน19รูปซึ่งเป็นกำลังของพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทยหรือใช้เงินจำนวน19บาททำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาและการแพทย์เช่นการสนับสนุนการเรียนการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรการให้ทุนการศึกษากับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากไร้การบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้การดูแลสงฆ์ที่อาพาธการมีส่วนร่วมในการสร้างถาวรวัตถุให้กับพระศาสนาการเป็นสื่อกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางสมาธิซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระพฤหัสบดีในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไปแล้วนี้นะครับก็ทำตามความเหมาะสมความพร้อมของแต่ละคนเมื่อทำแล้วให้นึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาคือยังจำกันได้หมดสัญญาคือลืมเลือนกันไปแล้วเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลซึ่งกันและกันเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวส่วนใหญ่เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะพระเกศกำลังโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนมรณะนั่นเองเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รอบตัวและเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาถึงตัวในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านนับเริ่มแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเป็นต้นแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีเป็นพยานในท้ายนี้นะครับก็ขอให้คุณงามความดีทั้งหลายสำหรับทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่
จงมาส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเลวร้ายขุดสายมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ